เบบี้ของเราเดินถือไม้กระทาอยู่หน้าขบวนเลยนะคะพามาชมความงามนะคะพ่อพลายทองใบนะคะตามมาด้วยพ่อใหญ่สีทับไทยนะคะตามมาด้วยน้องบัวบานนะคะมีใจช้างสุกตาด้วยตามมาด้วยน้องแฝดจ้าความอลังการในวันนี้คือที่สุดของที่สุดเลยนะคะขบวนช้างเกือบ2กิโลได้เลยนะหนุ่มหล่อของเรานะคะพลายบัวขาวช้างพลายวัย15ปีวันนี้เราก็มาร่วมแห่งานบุญด้วยนะคะปีนี้จะขึ้นเป็นปีแรกนะคะท่านใดที่พลาดโอกาสในวันนี้ถือว่าพลาดมากๆเลยนะคะขบวนช้างยาวนับ2กิโลได้เลยนะคะอลังการมากไม่เคยเห็นช้างเชือกไหนก็จะได้เห็นวันนี้แหละค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เรามาพบกับช่องน้องบัวพลอยที่ดื้อนะคะนี่ก็เป็นขบวนแห่กฐินนะคะอลังการมากๆเลยเชือกแรกเป็นพ่อพลายทองใบนะคะต่อมาเป็นพ่อพลายสีทับไทยนะคะสุดยอดความอลังการในวันนี้ยิ่งใหญ่อลังการกว่างานช้างอีกนะฮะสุดยอดมากๆเลยตามมาด้วยน้องแฝดนะคะทองคำทองแท่งโอ้โหหล่อมากๆเลยสวัสดีค่ะเป็นกำลังใจให้ช่องช้างแฝดด้วยนะคะฮัลโหลเจอน้องวัวบานอีกแล้วมาเป็นทีมงานเลยนะคะสุดยอดความอลังการนะคะช้างนับร้อยเชือกเลยปีนี้จะขึ้นเป็นปีแรกนะคะท่านใดที่พลาดโอกาสในวันนี้ถือว่าพลาดมากๆเลยนะคะเจอกันอีกทีปีหน้าเลยช้างนับร้อยเชือกเลยนะคะมีแต่ช้างสุกตาด้วยช้างที่เราไม่เคยเห็นเราก็เห็นกันในวันนี้นะคะพี่บัวขาวลูกชายแม่อยู่ทางไหนเนาะคือว่าอลังการงานสร้างมากเลยนะคะสำหรับวันนี้เนาะเกือบ2กิโลเลยนะคะนี่ขบวนช้างสุดยอดมากตั้งแต่คุณแม่มาอยู่ที่หมู่บ้านช้างก็เพิ่งเคยเห็นวันนี้แล้วค่ะโอ้โหบ้านไหนครับคะอยู่จอมพระค่ะมาไกลค่ะมาตามหารักแท้แถวนี้แหละค่ะฮัลโหลลูกชายแม่มาแล้วพี่บัวขาขอบคุณครับหนุ่มหล่อของเรานะคะพลายบัวขาวช้างพลายวัย15ปีวันนี้เราก็มาร่วมแห่งานบุญด้วยนะคะงานบุญบ้านจินดานะคะทอดกระถิ่นนะคะดูค่ะความอลังการในวันนี้คือที่สุดของที่สุดเลยนะคะกระบวนช้างนับเกือบ2กิโลได้เลยนะคะดูค่ะสุดยอดมากโอ้โหความอลังการนั้นคือที่สุดคุณแม่ไม่สามารถบอกชื่อน้องช้างได้ทุกชื่อนะคะต้องขออภัยด้วยเราจะไปดูข้างหน้ากันนะคะว่าเป็นอย่างไรคุณแม่จะขออนุญาตไปทางลัดน้องบัวบานนะถ้าเห็นซ้อม
เห็นซ้อมในคลิปนะคะน่ารักตัวจริงน่ารักกว่าในคลิปอีกนะคะสุดยอดมากอลังการงานสร้างมากเลยนะคะดูค่ะเดินมาเป็นแถวนับ2กิโลได้เลยนะคะโอ้โหบรรยากาศก็ไม่ร้อนมากนะคะเดินได้อย่างสบายสบายน้องน้ำฝนเหนื่อยหรือยังคะโบสวยจังเลยเนี่ยเดินไปหาลูกสาวเรานะคะดูบรรยากาศนะคะหนองน้ำบ้านเราอันนี้คือการคล้องช้างนะคะจำลองการคล้องช้างเรามาจะเป็นข้อพลายสีทับไทยนะคะจากโรงเรียนช้างบุญนะคะเราแล้วน้องบอกพลอยที่ดื้อ นะคะเบบี้ของเราเดินถือไม้กระทาอยู่หน้าขบวนเลยนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะโอ้โหช้างหนูน้อยน้องบอกพลอยที่ดื้อ นำขบวนนะคะจัดครั้งแรกแล้วก็ยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้นะคะต้องยอมเลยนะคะโอ้บรรยากาศดีมากเลยค่ะใกล้จะถึงวัดแล้วจ้าถึงวัดแล้วจ้าพามาชมความงามนะคะพ่อพลายทองใบนะคะสง่างามเป็นที่สุดติดตามมาด้วยพ่อใหญ่สีทับไทยนะคะความอลังการของงานและความหล่อนั้นไม่เป็นสองรองใครเลยนะคะเรียนก็จะมาเรียนนะ
รถยังไม่ได้กระเป๋าอีกแล้วมาเรื่อยๆค่ะบัวเบนก็ตั้งไปอยู่ก่อนยังว่านี่เลยตามมาด้วยน้องบัวบานนะคะโอ้โหตัวจริงน่ารักกว่าในคลิปนี้นะคะแนะนำให้พี่ๆมาหาน้องนะคะยาวนับ2กิโลได้เลยนะฮะอลังการมากโอ้ไม่เคยเห็นช้างเชือกไหนก็จะได้เห็นวันนี้แหละค่ะบรรยากาศก็ไม่ร้อนมากนะคะขึ้นหน่อยบางเชือกก็ไปทางนู้นนะคะไปเข้าคนละข้างเพราะว่าถ้าเข้าพร้อมกันจะเยอะมากแล้วไม่มีที่อยู่เพียงพอนะคะต้องแบ่งไป2ฝั่งเนาะนี่นะคะความงามของแต่ละเชือกไม่มีเชือกไหนเป็นรองเชือกไหนเลยนะคะลูกชายคุณแม่ชายบัวขาวอยู่ทางไหนเนาะเด็กชายบัวขาวอยู่ทางไหนเนาะช้างพังก็งามเหลือเกินช้างพายก็โอ้โหหล่อทุกเชือกนะคะพี่บัวขาวลูกชายแม่มาแล้วนี่คนหล่อของแม่มาแล้วค่ะโอ้โหพี่ชายบัวขาวหนุ่มหล่อวัย15ปีนะครับถึงผมจะเด็กแต่ผมก็ไม่เล็กนะคะสำหรับคลิปนี้คุณแม่จะขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วนะคะเรามาเจอกันในปีหน้าเนาะเผื่อพี่ๆท่านใดไม่ทำในปีนี้นะคะถ้าปีหน้าได้จัดงานอีกก็จะประสานงานไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะคะเราจะมาเจอกันในงานมงคลงานบุญดีๆแบบนี้ตลอดไปนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องบอบลอยขี้ดื้อและเพื่อนพี่น้องช้างทุกเชือกด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ